สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่โอจากสปาซินโฮกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมารับคำถามว่าสกุชชี่จะตกไหมเดี๋ยวสกุชชี่ไม่เสียตกอะถ้าตกก็คือเป็นแบบว่าฝนที่ตกด้วยนะก็จะเป็นขนมปังของโจอี้ค่ะชิ้นต่อไปเอามาทั้งหมด5ชิ้นเนาะก็จะเป็น My Bronze ของทอยบ็อกช็อปนะฝนตกแล้วนุ่มทะลุนะคะชิ้นต่อไปก็จะเป็นไอติมของวีรัมโบนะคะสีดำกลิ่นหอมมากชิ้นต่อไปเป็นโดนัทของเชนนี่กับพาพิเชียนะคะที่ไอเส้นอยู่ตรงนี้ชิ้นถัดก็จะเป็นมินิบราแพนเค้กนะคะฝนตกเราเห่อมาบนมากอะอยู่ก็